ยามเช้าแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านแนวใบไม้ทาบลงบนคฤหาสน์หลังใหญ่ที่อูเทียนรู้สึกดีขึ้นหลังจากได้พักผ่อนทั้งคืนแต่ในใจเธอยังคงมีเรื่องให้ครุ่นคิดขณะเดียวกันที่มุมหนึ่งของบ้านเลขาของตวนกำลังแอบสังเกตทุกอย่างอย่างเงียบๆเธอไม่พอใจที่เห็นทูเทียนได้รับการดูแลอย่างดีจึงรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาแม่ของตวนทันทีคุณป้าคะพักนี้พี่ตวนดูแปลกๆเลยค่ะเขาพาผู้หญิงแปลกหน้ามาอยู่ที่บ้านดูแลเธออย่างดีแถมเธอยังนอนค้างที่นี่อีกด้วยปลายสายเงียบไปสักครู่ก่อนเสียงอันสุขุมและทรงอำนาจของผู้เป็นแม่จะดังขึ้นเข้าใจแล้วเดี๋ยวฉันจะกลับไปดูเองไม่ถึง1 ชั่วโมงต่อมารถยนต์หรูคันหนึ่งก็แล่นมาจอดที่หน้าคฤหาสน์แม่ของถวนก้าวลงจากรถพร้อมกับคนขับที่ช่วยถือกระเป๋าสัมภาระเข้าไปในบ้านเธอยังนำตะกร้อของขวัญขนาดใหญ่มาด้วยและวางมันไว้บนโต๊ะทำงานของลูกชายทันทีที่เดินเข้ามาในบ้านเธอเห็นตวนกำลังนั่งอ่านเอกสารอยู่บนโซฟาแม่กลับมาแล้วตวนลุกขึ้นพร้อมรอยยิ้มบางเมื่อเห็นแม่กลับมาหลังจากเดินทางไกลเธอนั่งลงบนเก้าอี้ถอนหายใจเล็กน้อยก่อนเอ่ยถามช่วงนี้งานของลูกเป็นยังไงบ้างทุกอย่างยังเรียบร้อยดีไหมครับทุกอย่างเป็นไปตามแผนการก่อสร้างก็เดินหน้าได้ดีทั้งสองพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องงานระหว่างที่เธอไม่อยู่แต่ไม่นานแม่ของเขาก็เปลี่ยนหัวข้อสนทนาสายตาจ้องมองลูกชายอย่างพินิจพิเคราะห์สีแล้วเรื่องที่ลูกพาผู้หญิงแปลกหน้ามาอยู่ที่บ้านล่ะแม่ได้ยินจากเลขาของลูกแล้วตอนขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่ยังคงตอบกลับด้วยน้ำเสียงสงบเธอไม่ใช่คนแปลกหน้าครับเธอชื่อทูเทียนเป็นผู้หญิงที่มีชีวิตลำบากมากเธอถูกอดีตสามีและครอบครัวของเขาทำร้ายจนไม่มีที่ไปผมแค่อยากช่วยเธอแม่ของตวนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะลุกขึ้นยืนพาแม่ไปดูเธอหน่อยเมื่อเดินเข้าไปในห้องเธอเห็นทูเทียนกำลังนอนพักสีหน้ายังคงซีดเซียวแต่แทนที่จะรู้สึกไม่พอใจเธอกลับมีแววตาเห็นใจเธอเดินเข้าไปใกล้วางมือลงบนหน้าผากของทูเทียนเพื่อตรวจดูว่าเธอยังมีไข้หรือไม่การกระทำของเธอทำให้ทูเทียนรู้สึกประหลาดใจแต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกอบอุ่นใจพักผ่อนให้เต็มที่นะลูกไม่ต้องกังวลอะไรหรอกที่นี่ไม่มีใครรังเกียจหนูหรอกเมื่ออาการดีขึ้นทูเทียนตัดสินใจทำบางอย่างเพื่อแสดงความขอบคุณเธอจัดเก็บที่นอนให้เรียบร้อยและทำความสะอาดห้องอย่างพิถีพิถันแม้ว่าจะเป็นเพียงเรื่องเล็กๆแต่สำหรับเธอมันคือวิธีที่เธอสามารถตอบแทนความเมตตาที่ได้รับทวานออกเดินทางไปยังไซต์งานก่อสร้างตามปกติวันนี้เขามีงานหลายอย่างที่ต้องตรวจสอบและควบคุมด้วยตัวเองระหว่างทางเลขาของเขานั่งอยู่ที่เบาะข้างคนขับขณะเปิดแฟ้มเอกสารและจดบันทึกประเด็นสำคัญที่ต้องรายงานทวนตั้งใจขับรถไปตามเส้นทางแต่ทันใดนั้นเขาเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ริมถนนโบกมือขอความช่วยเหลือแม้ว่าจะรีบเร่งแต่ด้วยนิสัยที่มีเมตตาของเขาจึงไม่ลังเลที่จะจอดรถสวัสดีครับคุณลุงต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมครับชายคนนั้นอายุประมาณ50เศษใบหน้าดูเหนื่อยล้ามีเหงื่อซึมทั่วร่างกายเขาหอบหายใจหนักก่อนตอบด้วยเสียงแหบผ้ารถของฉันเสียแล้วบ้านฉันอยู่ไกลมากเลยหนุ่มพอจะช่วยให้ฉันติดรถไปด้วยได้ไหมตวนพยักหน้าโดยไม่ลังเลขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวผมไปส่งตลอดเส้นทางชายชราพูดคุยถึงชีวิตที่ยากลำบากของเขาตวนตั้งใจฟังด้วยความเห็นใจเมื่อถึงที่หมายชายชราเอ่ยขอบคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าขณะที่ตวนเพียงแค่ยิ้มบางๆก่อนขับรถออกไปยังไซต์งานก่อสร้างต่อเมื่อถึงที่หมายเขาลงจากรถและตรงไปทำงานทันทีเลขาของเขาเดินตามหลังจดบันทึกข้อมูลสำคัญขณะที่เขาเริ่มพูดคุยกับผู้จัดการโครงการความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างผู้จัดการไซต์ก่อสร้างต่อทุกอย่างเป็นไปตามแผนครับแต่ฐานรากของโซน B ต้องเสริมให้แข็งแรงขึ้นเนื่องจากดินบริเวณนั้นค่อนข้างอ่อนหากไม่แก้ไขอาจส่งผลต่อคุณภาพในระยะยาวตนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนพูดดำเนินการทันทีผมไม่ต้องการให้เกิดปัญหาตามมาในอนาคตหลังจากตรวจสอบโครงการหลักเสร็จแล้วตวนและเลขาของเขาเดินไปยังพื้นที่พักของคนงานเขาต้องการให้แน่ใจว่าคนงานทุกคนได้รับสวัสดิการที่เหมาะสมที่พักของคนงานค่อนข้างสะอาดและเพียบพร้อมแต่ยังมีบางจุดที่ต้องปรับปรุงช่วยจดไว้ด้วยนะสุดสัปดาห์นี้ให้เพิ่มพัดลมและอุปกรณ์ที่จำเป็นให้พวกเขาเลขาของเขาพยักหน้าและจดลงในสมุดบันทึกเมื่อเสร็จสิ้นจากไซต์นี้ตวนเดินทางไปยังโครงการก่อสร้างอีกแห่งหนึ่งที่ซึ่งเขาต้องประชุมกับผู้จัดการโครงการเพื่อหารือเกี่ยวกับความคืบหน้าของงานที่นี่เขาและทีมวิศวกรได้พูดคุยเกี่ยวกับวิธีการก่อสร้างวิเคราะห์สภาพดินและปัจจัยต่างๆที่อาจส่งผลกระทบต่อระยะเวลาการดำเนินงานแม้จะมีงานมากมายแต่เขาก็ยังคงรักษาความเป็นมืออาชีพและใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนหลังจากใช้เวลาทั้งวันในการตรวจสอบทุกอย่างก็เป็นไปอย่างราบรื่นบรรยากาศในการทำงานเริ่มผ่อนคลายขึ้นแม้ว่าจะเหนื่อยแต่ทวนรู้สึกพอใจที่ทุกอย่างดำเนินไปตามแผน
แม่ของตวนออกจากบ้านตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อไปตลาดเธอมีนิสัยชอบเลือกซื้อวัตถุดิบสดใหม่ด้วยตัวเองแม้ว่าครอบครัวจะมีฐานะดีเพียงใดก็ตามวันนี้ก็เช่นกันเธอเดินไปตามแผงตลาดคัดสรรของแต่ละอย่างพิถีพิถันพร้อมพูดคุยกับแม่ค้าประจำเป็นครั้งคราวขณะที่กำลังเลือกผักเธอบังเอิญได้ยินเสียงที่คุ้นเคยเมื่อหันกลับไปเธอถึงกับชะงักเมื่อเห็นเพื่อนเก่าสมัยสาวๆแม่สามีของทูเทียนทั้งสองมองหน้ากันด้วยความตกใจผ่านมาหลายปีแล้วที่ไม่ได้พบกันไม่คิดว่าวันนี้จะมาเจอกันโดยบังเอิญไม่อยากเชื่อเลยว่าจะได้เจอเธอที่นี่แม่ของพันยิ้มกว้างก่อนเดินเข้าไปหาแม่สามีของทูเทียนดูตกใจในตอนแรกแต่ไม่นานก็เผยรอยยิ้มออกมาเสียงของเธอเต็มไปด้วยความตื่นเต้นฉันก็คาดไม่ถึงเลยผ่านมากี่ปีแล้วนะเธอยังสบายดีอยู่ใช่ไหมทั้งสองยืนคุยกันอย่างออกรถทบทวนเรื่องราวในอดีตแม่ของตวนดีใจมากจึงชวนเพื่อนเก่ากลับไปที่บ้านด้วยกันเพื่อรำลึกถึงวันวานเมื่อก้าวเข้ามาในคฤหาสน์ของตวนแม่สามีของทูเทียนไม่สามารถซ่อนความตื่นตะลึงของตัวเองได้เธอกวาดตามองไปรอบๆบ้านหลังใหญ่หรูหราดวงตาของเธอเปล่งประกายพร้อมเอ่ยปากชื่นชมไม่หยุดบ้านของเธอช่างงดงามเหลือเกินมีฐานะขนาดนี้ชีวิตคงสุขสบายมากเลยสินะเธอเดินสำรวจตั้งแต่ห้องรับแขกไปจนถึงห้องครัวและแม้กระทั่งเดินขึ้นไปมองดูบนบันไดด้วยความอยากรู้อยากเห็นตลอดเวลานั้นเธอเอาแต่ชื่นชมความหรูหราแต่ในสายตาแม่ของตวนเธอกลับรู้สึกว่าเพื่อนเก่าของเธอดูจะให้ความสนใจทรัพย์สินมากเกินไปหลังจากเดินชมจนพอใจทั้งสองก็นั่งดื่มน้ำและพูดคุยกันต่อแต่แล้วบรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อแม่สามีของทูเทียนเหลือบไปเห็นเธอกำลังช่วยทำความสะอาดอยู่ที่มุมหนึ่งของบ้านเธอชะงักไปเพียงครู่เดียวก่อนที่สีหน้าจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงดวงตาของเธอฉายแววโกรธเกรี้ยวขณะที่เสียงของเธอดังขึ้นอย่างแหลมคมอีผู้หญิงคนนี้แกมาทำอะไรที่นี่ทูเทียนสะดุ้งหันกลับมาเจออดีตแม่สามีของเธอกำลังพุ่งตรงเข้ามาหาด้วยสีหน้าทะมึงทึงแกกล้ามาเกาะคนรวยที่นี่งั้นหรอคิดจะยั่วซีโอคนนี้เพื่อเปลี่ยนชีวิตตัวเองหรือไงทูเทียนตกใจถอยหลังไปโดยอัตโนมัติขณะที่แม่ของตวนรีบเข้ามาห้ามใจเย็นๆก่อนมีอะไรค่อยๆคุยกันแต่แม่สามีของทูเทียนไม่ยอมฟังเธอพุ่งเข้ามาหมายจะดึงตัวทูเทียนกลับไปกลับมาเดี๋ยวนี้ฉันไม่ยอมให้แกทำให้ครอบครัวฉันต้องอับอายไปมากกว่านี้ทูเทียนตัวสั่นเล็กน้อยแต่ยังคงพยายามตั้งสติฉันไม่ได้ทำอะไรผิดฉันแค่ช่วยงานในบ้านนี้ฉันไม่ได้มาเกาะใครแต่แม่สามีของเธอกลับไม่ฟังยังคงกล่าวหาพร้อมพยายามฉุดกระชากเธอแม่ของตวนขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจก่อนกล่าวเสียงเข้มพอได้แล้วถ้าคุณยังวุ่นวายแบบนี้ฉันคงปล่อยไว้ไม่ได้บรรยากาศภายในบ้านเต็มไปด้วยความตึงเครียดไม่มีใครยอมอ่อนข้อให้ใครหลังจากเหตุการณ์ตึงเครียดกับอดีตแม่สามีทูเทียนรู้สึกเวียนศีรษะจนแทบทรงตัวไม่อยู่แม่ของตวนสังเกตเห็นอาการของเธอจึงรีบพยุงขึ้นไปพักผ่อนที่ห้องนอนพักเถอะลูกอย่าคิดมากไปเลยจากนั้นเธอเดินลงไปที่ห้องครัวลงมือทำข้าวต้มร้อนๆด้วยตัวเองแม้ว่าที่บ้านจะมีแม่บ้านคอยดูแลอยู่แล้วแต่เธอก็อยากทำมันด้วยใจเพื่อแสดงถึงความห่วงใยเมื่อข้าวต้มเสร็จเธอถือถาดอาหารขึ้นไปบนห้องวางมันลงบนโต๊ะข้างเตียงอย่างแผ่วเบาขณะนั้นทูเทียนค่อยๆลืมตาขึ้นแม้ว่าดวงตาจะยังดูอ่อนล้ากินข้าวต้มหน่อยนะลูกจะได้มีแรงทูเทียนมองถ้วยข้าวต้มตรงหน้าแล้วความรู้สึกหลากหลายก็ถาโถมเข้ามาในใจเธอเคยฝันถึงครอบครัวที่อบอุ่นมีแม่สามีที่ห่วงใยแต่สุดท้ายเธอได้รับเพียงความเจ็บปวดและความเย็นชาเธอหยิบช้อนขึ้นมาตักข้าวต้มกินอย่างช้าๆแม่ของพันไม่ได้เดินออกไปทันทีแต่กลับนั่งลงข้างๆพร้อมพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนอย่าคิดมากเรื่องที่เกิดขึ้นเลยนะลูกที่นี่ไม่มีใครรังเกียจหนูหรอกทิวเทียนกัดริมฝีปากแน่นก่อนจะพูดเสียงเบาแต่หนูทำให้ครอบครัวคุณต้องเดือดร้อนหนูไม่ได้อยากสร้างปัญหาให้ใครเลยแม่ของตวนเอื้อมมือมาวางลงบนมือของเธอเบาๆก่อนพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนการช่วยเหลือใครสักคนไม่ใช่ภาระแต่เป็นความเต็มใจของเราหนูไม่ได้สร้างปัญหาให้ใครหรอกนะหลังจากทานข้าวต้มเสร็จทิวเทียนรู้สึกดีขึ้นแต่ในใจยังคงรู้สึกผิดอยู่บ้างไม่นานนักทวนกลับมาถึงบ้านเมื่อเห็นเขาเธอก็รีบก้มหน้าขอโทษทันทีฉันขอโทษนะที่ทำให้ครอบครัวต้องวุ่นวายตวนขมวดคิ้วมองเธอก่อนพูดอย่างหนักแน่นเธอไม่ได้ทำอะไรผิดคนที่ควรถูกตำหนิไม่ใช่เธอแต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดต่อเสียงแตรรถก็ดังขึ้นที่หน้าประตูอดีตแม่สามีของทูเทียนพาเชียนสามีเก่าของเธอมาด้วยเมื่อประตูคฤหาสน์เปิดออกทั้งสองเดินเข้ามาด้วยสีหน้าทะมึงทึงนางผู้หญิงคนนี้แกยังกล้ามาอยู่ที่นี่อีกเหรออดีตแม่สามีของทูเทียนชี้หน้าด่าเธอด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราดกลับบ้านเดี๋ยวนี้แกทำให้ฉันอับอายมากพอแล้วทูเทียนตัวสั่นถอยหลังยังหวาดกลัวแต่ตวนก้าวมายืนขวางเธอไว้ทันทีเธอไม่ได้เกี่ยวข้องกับครอบครัวคุณอีกต่อไปถ้าคุณยังคงก่อกวนผมจะเรียกตำรวจเชียนจ้องเขาด้วยความโกรธจัด
แต่เขารู้ดีว่าที่นี่เขาไม่สามารถใช้อำนาจบาดใหญ่ได้เหมือนเมื่อก่อนเมื่อเห็นว่าบังคับอะไรไม่ได้ทั้งสองจึงเดินจากไปอย่างหัวเสียทิ้งไว้เพียงคำขู่ด้วยความเดือดดาลแต่ครั้งนี้ทิวเทียนไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวเหมือนเดิมอีกแล้วเพราะเธอรู้ว่าเธอไม่ได้เผชิญหน้ากับมันเพียงลำพังอีกต่อไปหลังจากเหตุการณ์วุ่นวายจบลงตวนนั่งลงตรงข้ามกับทูทีเทนในห้องรับแขกดวงตาของเขาสงบนิ่งเต็มไปด้วยความคิดแต่ไม่มีร่องรอยของความไม่พอใจหรือการตำหนิเขาเพียงแค่ต้องการให้เธอเข้าใจว่าเธอไม่จำเป็นต้องเผชิญทุกอย่างเพียงลำพังถ้าอยู่ที่นี่ได้อย่างสบายใจฉันจะปกป้องเธอเองไม่ต้องกลัวคำขู่ของพวกเขาเสียงของเขาหนุ่มลึกแฝงไปด้วยความมั่นใจแต่ทูทีนกลับก้มหน้าลงหัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกสับสนฉันรู้สึกผิดกับครอบครัวคุณฉันไม่อยากเป็นภาระให้กับใครอีกแล้วเธอรู้ดีว่าอดีตแม่สามีและเชียนจะไม่มีวันยอมปล่อยเธอไปง่ายๆและเธอไม่อยากให้ใครต้องมารับเคราะห์แทนเธอแม้ว่าแม่ของตวนจะดูแลเธอด้วยความเมตตาและแม้ว่าตวนจะคอยปกป้องเธอหลายครั้งแต่ลึกๆแล้วเธอไม่คิดว่าตัวเองสมควรได้รับสิ่งเหล่านี้คืนนั้นถูเทียนนอนไม่หลับเธอพลิกตัวไปมาในความมืดครุ่นคิดถึงทุกอย่างที่เกิดขึ้นสุดท้ายเธอได้ตัดสินใจแล้วเมื่อท้องฟ้ายังไม่ทันสว่างเธอนั่งลงที่โต๊ะหยิบปากกาขึ้นมาเขียนจดหมายเธอพยายามบรรจงเขียนออกมาให้ชัดเจนที่สุดเพื่อสื่อถึงสิ่งที่เธอไม่สามารถพูดออกมาต่อหน้าทวนได้คุณทวนฉันรู้สึกซาบซึ้งในทุกสิ่งที่คุณและครอบครัวทำให้ฉันช่วงเวลาที่ผ่านมานี้เป็นช่วงเวลาที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้สัมผัสการได้รับการดูแลได้รับการปกป้องแต่ฉันเข้าใจดีว่าฉันไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ตลอดไปฉันไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรที่จะตอบแทนความเมตตาของพวกคุณได้นอกจากคำขอบคุณจากใจและความหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะแข็งแกร่งพอที่จะยืนหยัดได้ด้วยตัวเองขอโทษที่ทำให้คุณต้องลำบากขอให้คุณและครอบครัวมีแต่ความสุขเธอพับจดหมายอย่างเรียบร้อยวางไว้บนโต๊ะจากนั้นเธอค่อยๆเก็บของเพียงเล็กน้อยที่เธอมีจัดเตียงให้เรียบร้อยเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อตวนกลับมาถึงบ้านจู่ๆความรู้สึกกังวลแปลกๆก่อนแล่นเข้ามาในใจเขาเดินเข้าไปในห้องรับแขกก่อนจะเรียกชื่อเธอทูเทียนไม่มีเสียงตอบกลับบ้านเงียบผิดปกติหัวใจเขาเต้นแรงขึ้นลางสังหรณ์บางอย่างทำให้เขารีบวิ่งขึ้นไปบนห้องของเธอเมื่อเขาผลักประตูเข้าไปห้องนั้นว่างเปล่าไม่มีร่องรอยของเธอหลงเหลืออยู่มีเพียงจดหมายที่ถูกวางไว้อย่างเป็นระเบียบบนโต๊ะทวนค่อยๆหยิบมันขึ้นมาเปิดออกอ่านทีละบรรทัดใบหน้าของเขาเคร่งเครียดขึ้นเรื่อยๆขณะที่ดวงตาไล่ตามตัวอักษรมือของเขากำแน่นรอบกระดาษแผ่นนั้นเธอไปแล้วงั้นเหรอขณะที่ฟ้าค่อยๆสว่างขึ้นตูเทียนได้กลับมาที่ถ้ำเล็กๆของเธออีกครั้งเธอนั่งลงที่ปากถ้ำดวงตามนหมองจ้องมองไปยังขอบฟ้าไกลความอบอุ่นของช่วงเวลาที่เธอได้รับทำให้เธอรู้สึกอะไรแต่นั้นก็เป็นเพียงช่วงเวลาชั่วคราวเธอรู้ดีว่าเธอไม่สามารถพึ่งพาความใจดีของคนอื่นไปตลอดชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความโหดร้ายและเธอจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับมันด้วยตัวเองแม้ว่าจะต้องอยู่คนเดียวอีกครั้งก็ตาม mà là nhận ra rằng mình chưa bao giờ thực sự được xem là một phần của nơi đó. Cô đã từng cố gắng, từng nhẫn nhịn, nhưng rốt cuộc cô vẫn chỉ là người dưng trong chính gia đình mình. Và giờ cô rời đi với hai bàn tay trắng, nhưng lòng đầy những vết thương không bao giờ lành. Tử Tiên rời khỏi ngôi nhà mà cô từng được coi là tổ ấm trong nước mắt và nỗi đau khôn nguôi. Bị người chồng mà cô từng yêu thương đẩy ra một cách tàn nhẫn, cô lang thang cho đến khi đến dưới chân đồi, bên bờ con sông chảy qua, nơi những giọt lệ hòa vào dòng nước đục. Cô chẳng biết tương lai sẽ ra sao, chỉ cảm nhận trái tim mình tan nát theo từng bước chân. Giữa lúc đắm chìm trong nỗi buồn, tiếng bước chân xào xạc trên nền cỏ khô làm Tử Tiên ngẩng đầu. Trước mắt cô là một người đàn ông lớn tuổi, một người dân trong làng với ánh mắt tràn đầy thương cảm. Ông không nói nhiều mà chỉ lặng lẽ quan sát cô tiều tụy, như hiểu được nỗi đau mà cô đang gánh chịu. Sau một hồi trầm tư, ông nhẹ nhàng hỏi: "Cô gái, có chuyện gì vậy?"